หันหลังด้วยค่ะนี่ตัวอะไรคะแล้วไหนสกายอยู่ไหนคะมาแล้วเจ้าเต่าสกายเป็นตัวอะไรคะกระดองไหนครับมาให้คุณแม่ถ่ายสิครับแล้วถุงมือไปไหนอะครับการไม่มีถุงมาไหนโชว์สิหันหลังด้วยอ๋อเจ้าเต่าน้อยนี่เต่าหรือหมาคะเนี่ยหมาเอาหมาไม่อันนี้สกายใส่เชฟสิเชฟที่ไหนหนูไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหนสโนว์เต้นโชว์สิคะ แม่ดูเต่าปูหมีสโนว์เต้นโชว์สิคะอ้าวปูเขาเดินยังไงอะคะแล้วเต่าเดินยังไงเต่าเดินยังไงไม่ได้ว่ายน้เต่าว่ายยังไงำไม่ได้ว่ายอย่างนี้อยู่แล้ว อุ้ยโอ้ไม่ได้โอเคเจ้าเต่าน้อยน่ารักที่สุด